วัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้หน่อยจะมาสาธิตทำหมูกรอบนะคะก่อนอื่นเรานำหมู3ชั้นนะคะ1กิโลน้ำตาล1ช้อนเกลือ1ช้อนน้ำส้มสายชู1ช้อนแล้วก็มาหมักเข้าด้วยกันทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะคะแล้วก็ไปต้มค่ะต้มให้พอสุกพอหมูสุกเราก็จะเอาออกมาเสด็จน้ำนะคะแล้วเราก็จะมาตั้งไฟค่ะให้น้ำมันพอท่วมหมูก็พอนะคะไม่ต้องใส่เยอะอย่าลืมนะคะหมูต้องเสด็จน้ำนะคะเวลาเราใส่ลงไปในกระทะน้ำมันจะได้ไม่ได้กระเด็นค่ะอันตรายค่ะเราจะทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีค่ะไฟร้อนนะคะพอเราทอดไปสัก 6-7 นาทีเราค่อยๆเบาๆไฟให้เป็นประมาณปานกลางค่ะเพราะน้ำมันเขาร้อนอยู่แล้วแบบนี้ค่ะทิ้งไว้15นาทีนะคะเราก็จะกลับไปจากสีขาวหมูเป็นสีขาวนะคะกลายเป็นสีน้ำตาลเราจะรอถึงหมูเป็นสีเหลืองทองค่ะมันจะได้กรอบนอกนุ่มในนะคะเราก็จะพลิกไปพลิกมาค่ะแบบนี้แล้วก็สังเกตดูว่าหมูเราได้ที่หรือยังเพื่อนๆลองทำดูนะคะเมนูง่ายๆที่บ้านค่ะประมาณนี้นะคะสีเหลืองทองแล้วเราก็ค่อยๆปิดไฟค่ะพอปิดไฟแล้วเราก็จะนำหมูของเราออกมาค่ะเสด็จน้ำมันออกมาพักไว้สักพักหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะมาตัดค่ะตัดหมูกรอบของเราหมูกรอบแบบนี้ใช้ทานเป็นของเล่นก็ได้ค่ะใช้ผัดข้าวก็ได้ค่ะใช้แบบผัดกะเพราก็ได้ค่ะหรือว่าใครจะชอบกินเล่นๆก็กินได้ค่ะเมนูง่ายๆเพื่อนๆลองทำกันดูที่บ้านนะคะขอบคุณค่ะที่ดูรายการนะคะเดี๋ยววันหลังหน่อยจะมาสาธิตเมนูอื่นให้อีกค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งให้หน่อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบาย